ดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ Pohon-Yotin Station. Please mind the gap between train and platform.
1 ต้นหอม1 ปูอัด1 ก้านกุ้ง1 2 4 6 7 8 บาทค่ะไก่ใส่ที่หลังนะคะ ครับ เป็นไก่ออนเซ็นค่ะอยู่ไหนแล้วอ่ะใช้ไงครับ เข้าเลยค่ะคนบางคนด้านนี้เอาแต่แค่รอเหรอก็ไม่ได้ตัดพอดีใช่ปะค่ะได้แล้วค่ะ วางเลยนะ จุ่มเหลืองที่มีจับไว้รับ เนี่ยครับ ก็ร้อยเครื่องทำงานเขาคือเห็นแต่พ่อค้าตัดผมไปอย่างนั้นหรอเปิด9 โมงกันนะ10 โมงเลยนะ